สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมิทติ้งสุรินทร์ครั้งที่2นะครับที่โรงเรียนวัฒนธรรมไทยอำเภอสนมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวสักพักนะครับเราก็จะพาไปชมนะครับว่าเขามีการแข่งขันเครื่องเสียงประเภทไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับเราก็จะพามาชมเล่นๆแล้วกันนะครับเก็บบรรยากาศไปนะครับเรื่อยๆนะครับก็ไปชมกันเลยครับผมSo what I want to say isย้อนไหมย้อน2 นาทีที่เหลือเนาะต้นเวลา2 นาทีเป็นยังไงครับ ห้ามสั่งอีกนะครับที่ทันถึงแล้ว2 นาทีที่เหลือแล้วเอาไว้เวลาบัตรเก็บทั่วไปเนาะทั่วไปมีเทคนิคนะครับเป็นทีมมาคนเทคนิคใช้ลำโพงอะไรใช้คอมพิวเตอร์อะไรนะครับแล้วใช้อะไรเมื่อกี้ใครสุดท้ายเขาสั่งอยู่ว่าอ้าวข้ามาครับฝั่งนี้ครับกับที่หน้าMGA รู้นะครับไม่รู้จักก่อนตอนนี้นี่ก็ทำแล้วผมเปิดแล้ว
ตากำลังใจบอกว่าให้เจ้าโชคดีที่เราเป็นเขาวางลงสู่ใจ ก็มีดอกประธานบัตรนะครับอาเทง18 นิ้วนะครับดอกละ 3,500 คู่ละ 6,500ครับอันนี้เป็นแหลมจรวดตัวนี้หน้าร้านอยู่490นะครับหน้างาน400นะครับจรวดอันนี้เอามาแจกฟรีครับที่ลงทะเบียน50 บาทตัวนี้เป็นรุ่น RB 3,600หน้าเฟซอยู่ 18,900ตัวนี้หน้าเฟซ18,900ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าจะสั่งช่างล้างเนื้อก็ต้องมาจำทางเฟซติดต่อทางเฟซอนุรักษ์ผมมาดนะครับอาร์ติออดิโอหรือว่าทางเพจของอาร์ติออดิโอเลยนะครับถ้ามีสินค้าอยู่ก็ไม่ต้องมาจำส่วนมากรุ่นพวกนี้จะมีของอยู่เพราะว่าขายประจำนะครับก็มีสติกเกอร์ให้นะครับที่มีแหลมจรวด8 ตัวที่เอามาแจกฟรีครับร่วมสนุกกันนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนครับคนละ 50 บาทครับวันนี้ก็มาโชว์บูธ8 คูณ 8เป็นตู้18 นิ้วนะครับตู้ผีน้อยนะครับผีน้อยสีขวัญครับกลางแหลมเป็น8 นิ้วแหลมจรวดครับก็นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อตามนี้เลยนะครับของช่างรักนะครับครับขอบคุณครับดีครับพี่ โอเคขอบคุณครับเราหันมาทางนี้ครับแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้ามาสู่8 คูณ 8นะครับแบบหนักๆแน่นๆนะครับป๋าทูเคขอเนี่ยโอ๊ตได้เกียรติจากดีเจมิสเตอร์วูดดี้นะครับ ป๋าเควันนี้นะครับป๋าเคมาดูบนเวทีดีกว่านะฮะโอเคนะฮะเพราะจะจับรางวัล